ไว้อันเนี้ยแล้วก็เก็บไปในน้ำแล้วอะไรนะตรงนี้แล้วโยนเองทำไมล่ะมาเธอจิหาปลามาทำไมตรงนี้ไม่มีก้อนหินน้ำมันลึกไหมอ่ะป๊าไม่ลึกแต่ว่ามันถ้าเราลงไปเราก็เลอะอะมันเป็นดินขี้โคลน แล้วกดแม่มันก่อนเหรอ